พามาดูคลิปนี้ครับงูจงอางมันคาเหยื่อนะครับเดี๋ยวขย้อนเหยื่อออก ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ครับดูครับมันขย้อนเหยื่อนะครับงูจงอางจะเป็นงูที่กินงูเหมือนกันครับกินทั้งงูพิษงูไม่มีพิษกินงูที่ตัวเล็กกว่าครับไม่ว่าจะเป็นงูจงอางด้วยกันหรืองูเห่า งูเหลือมอย่างเงี้ยครับกินงูด้วยกันครับงูจงอางตัวนี้ใหญ่มากครับให้ดูดีๆครับโอ้โหมันกิน2ตัวอีกตัวกำลังกินอีกตัวจงอางมาเจอกินรวบ2เลยโอ้โหเห็นแล้วสยองเลยคลิปนี้น่ากลัวมากครับจงอางหรือบ้องหลาโอ้สยอง